ที่เราเดือดร้อนวุ่นวายกันทุกวันนี้นะส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของกายนะเรื่องร่างกายตั้งแต่เด็กๆต้องอาศัยพ่อแม่เลี้ยงมีร่างกายขึ้นมาอายุอย่างน้อยๆเราก็รู้สึกร่างกายนี้ดีเชื่อฟังเป็นเครื่องมือให้จิตเที่ยวแสวงหาความสุขอย่างเด็กๆไม่ค่อยรู้สึกนะว่าร่างกายเป็นตัวทุกข์รู้สึกร่างกายเป็นของดีนะจิตมันเข้ามาครอบครองกายอยู่ก็เลยคิดว่ากายเป็นตัวเราเป็นของเราไปพอมีร่างกายอาศัยกายไปหาความสุขจากการดูรูปการฟังเสียงการดมกลิ่นการลิ้มรสการกระทบสัมผัสที่พึงพอใจนี่เอาร่างกายไปใช้งานนี่พอใช้ไปมันก็เหมือนวัตถุสิ่งของในโลกนะอย่างบ้านสร้างมานานๆก็เก่ารถยนต์ขับไปนานๆก็เก่าที่ไม่ได้ขับจอดทิ้งเฉยๆก็เก่าร่างกายก็เหมือนบ้านเหมือนรถยนต์เนี่ยแรกๆก็ใช้งานได้ดีพอนานๆไปก็ใช้งานไม่ค่อยดีแล้วชำรุดเราเคยปลูกฝังความรู้สึกว่าร่างกายคือตัวเราคือของเรานี่พอตัวเราของเราชำรุดไปเสื่อมไปเจ็บป่วยหรือแก่มันก็รู้สึกทุกข์ทรมานใจนะทุกข์สิ่งที่เราอาศัยมาแล้วเราก็เชื่อมั่นว่าคือตัวเราคือของเราอย่างแท้จริงแปรปรวนไปเราไม่อยากให้มันแปรปรวนไม่อยากให้มันแก่ไม่อยากให้มันเจ็บไม่อยากให้มันตายใจมันก็กังวลนะเราร้อนกังวลอย่างตอนนี้เราก็เครียดกลัวจะติดเชื้อโควิดถามว่ากายหรือใจติดโควิดร่างกายติดนี่เป็นร่างกายมันคือตัวเราก็เป็นเราติดเมื่อเรามาหัดภาวนานะแยกกายกับจิตออกจากกันก็ต้องฝึกแล้วต่อไปเราจะเห็นว่าร่างกายเรามันแก่มันไม่ใช่เราแก่มันคล้ายๆบ้านที่อยู่มานานมันเก่าไปบางทีมันร่างกายมันเจ็บป่วยนะเหมือนบ้านมันชำรุดถูกปลวกขึ้นนะมากินบ้านให้ผุอะไรเงี้ยเนี่ยพอเราค่อยๆฝึกไปนะเราเห็นนะร่างกายมันเหมือนบ้านเท่านั้นแหละหรูหราแค่ไหนนะอยู่ไปเรื่อยๆมันก็ทรุดโทรมก็ทรุดโทรมเต็มทีอยู่ไม่ไหวทำไงก็ต้องย้ายบ้านย้ายบ้านคือไปเกิดที่อื่นไปหากายเอาใหม่นั่นกายนี้คือบ้านเราอยู่มานานเราก็เลยคิดว่าบ้านคือของเรานะเราเป็นเจ้าของถ้ากายนี้เราอยู่ด้วยมาตั้งแต่เกิดเราสึกนี่ของเรานี่คือตัวเรานี่คือของเราบ้านมันห่างออกไปหน่อยแล้วสึกนี่บ้านของเราร่างกายมันก็มีธรรมชาตินะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายค่อยๆฝึกตัวเองให้เห็นความจริงว่าร่างกายไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราหรอกปุถุชนก็ทำได้พระพุทธเจ้าท่านสอนบอกว่า ปุถุชนที่ไม่ได้สดับคือคนซึ่งไม่เคยได้ยินธรรมะเลยสามารถเห็นได้ว่ากายไม่ใช่ตัวเรา
ไม่อย่างพวกเราจะเห็นว่ากายไม่ใช่ตัวเราเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากถึงจะเป็นปุถุชนก็มองเห็นนะนี่วิธีที่เราจะเห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราเราก็ต้องแยกขันธ์ออกมาให้ได้แยกกายกับจิตออกจากกันจิตเนี่ยมันมาอาศัยอยู่ในร่างกายจิตเป็นเจ้าของบ้านกายเป็นบ้านอย่างบางคนอยู่บ้านก็ดูแลรักษาบ้านดีนะบ้านก็ชำรุดช้าบางคนไม่ดูแลใช้งานอย่างเดียวนะบ้านก็พังเร็วอะไรอย่างนี้ร่างกายนี่เหมือนกันบางคนตะบี้ตะบันใช้นะนอนดึกๆนะเล่นโน้นเล่นนี่ไปนอนดึกตื่นก็สายบางทีถ้าต้องทำงานต้องตื่นเช้าก็ฝืนทรมานร่างกายพาร่างกายไปทำงานนะนั่งรถเมล์ไปนั่งรถไฟฟ้าไปขับรถไปนะร่างกายมันก็เหนื่อยนะไปทำงานเสร็จแล้วแทนที่จะได้ให้มันพักผ่อนยังจิตยังอยากเสพมากกว่านี้อีกก็ไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์เนี่ยตะบี้ตะบันใช้ร่างกายเที่ยวผับเที่ยวบาร์ดึกดื่นตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ยใช้งานหนักเกินไปนะร่างกายก็ทรุดโทรมมันเหมือนเรามีรถยนต์เราขับทั้งวันเลยใช้ทั้งวันใช้ทั้งคืนไม่ให้พักเครื่องยนต์เลยนะก็พังเร็วพอพังแล้วก็โวยวายนะหาทางแก้ไขพยายามไปหาหมอไปทำศัลยกรรมไปเสริมสวยนะอย่างโน้นอย่างนี้คล้ายๆซ่อมบ้านนะซ่อมแบบเข้าท่าบ้างซ่อมแบบไม่เข้าท่าบ้างอย่างบ้านทรุดโทรมมากหรือรถยนต์ทรุดโทรมมากนะก็ไปแค่ทาสีใหม่ไม่ได้ไปปรับปรุงอะไรอย่างพวกแก่แล้วก็ไปดึงหน้าให้ตึงอะไรนะก็เหมือนทาสีบ้านหลอกที่จริงคือมันชำรุดนะมันเก่ามันคล่ำคล้าหมดอายุนี่ความจริงของร่างกายนั้นก็คือเมื่อเกิดขึ้นแล้วมันก็ต้องทรุดโทรมต้องแก่ต้องเจ็บสุดท้ายก็ต้องตายมันเป็นธรรมชาติอย่างนั้นนี่ถ้าเราอยู่กับมันเราคิดว่าร่างกายคือตัวเรามันก็เลยเป็นเราแก่เราเจ็บเราตายพยายามฝึกตัวเองให้เห็นว่าร่างกายมันไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรานี่ปุถุชนที่ไม่ได้สดับก็สามารถทำได้อันนั้นเขาทำด้วยการเห็นมีประสบการณ์อย่างคนซึ่งไม่เคยภาวนาเนี่ยเขาเห็นร่างกายมันไม่ใช่ตัวเราที่แท้จริงเพราะเขาเคยเห็นคนอื่นคนนั้นก็แก่คนนี้ก็เจ็บคนนี้ก็ตายแต่ก่อนยังหนุ่มยังสาวแข็งแรงสุดท้ายก็หนีไม่พ้นแก่เจ็บตายไปเห็นซ้ำๆนะใจยอมรับไม่ใจยอมรับความจริงได้พอร่างกายแก่ร่างกายเจ็บร่างกายตายรู้สึกว่าธรรมดาใจก็ไม่ทุกข์คือถ้าเราเห็นความเป็นธรรมดาของร่างกายเราจะไม่ทุกข์เพราะร่างกายที่เราทุกข์เพราะร่างกายขึ้นมาเนี่ยเพราะเรายอมรับธรรมดาของกายไม่ได้วิธีที่จะฝึกตัวเองให้ยอมรับได้นะก็คือมาดูจริงๆว่ากายเนี้ยมันดีมันวิเศษจริงอย่างที่เราคิดมาหรือเปล่าอย่างเด็กอย่างหนุ่มอย่างสาวนะใช้งานร่างกายได้คล่องแคล่ววิ่งก็วิ่งได้เร็วๆนะทำอะไรก็รวดเร็วแข็งแรงไม่ค่อยจะเจ็บป่วยนะอายุเยอะขึ้นเดินให้เร็วยังเดินไม่ได้เลยนะเดินเฉยๆช้าๆยังเดินลำบากเลยนี่เราเห็นนะทีแรกเห็นคนอื่นก่อนแล้วก็ความจริงมันค่อยๆสอนให้ใจเรายอมรับอย่างก่อนที่หลวงพ่อจะเจอหลวงปู่ดูลนะหลวงพ่อก็มีนิสัยชอบไปงานศพ
งานแต่งงานงานอะไรเนี่ยเลี่ยงได้แก่เลี่ยงตลอดเลยงานลวงโลกดีใจสวนเสเฮฮาประเดี๋ยวนึงอยู่กันไม่นานเดี๋ยวก็ตีกันหย่ากันเลิกกันอย่างนี้ดูมันจอมปลอมนะแต่ไปงานศพเนี่ยมันเห็นความจริงพระพุทธเจ้าท่านเคยสอนนะว่าซากศพเนี่ยเป็นดอกไม้ของพระอริยะนี่เรายังไม่ได้เป็นพระอริยะหรอกแต่ว่าใจเราชอบภาวนาหลวงพ่อชอบไปดูงานศพใครตายพอรู้จักอยู่ก็ไปรดน้ำไปอะไรนะฟังสวดไปอะไรเวลาไปงานอย่างนี้นะใจมันสลดสังเวชมันเป็นการเตือนตัวเองว่าไม่นานนะต่อไปข้างหน้าเราก็ต้องมานอนอยู่ในโรงนี้เหมือนกันนะถ้ามีโรงให้นอนนะเนี่ยทุกคนมีบั้นปลายของชีวิตอย่างเดียวกันนั่นแหละพอเห็นอย่างนี้แล้วมันไม่หลงละเลง ไม่รู้จะดิ้นรนหาความสุขอะไรในโลกนักหนาโลกมันสุขจริงเหรอมันสุขสำหรับคนหลงเท่านั้นแหละคนไม่หลงนะโลกนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกเที่ยวแสวงหาอะไรตั้งมากมายสุดท้ายก็ต้องปล่อยวางทอดทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่แสวงหามาอย่างหาเงินมามากมายนะสุดท้ายก็ต้องทิ้งไว้คนอื่นเอาไปใช้มีบ้านสุดท้ายก็ต้องทิ้งไว้คนอื่นเอาไปใช้อะไรนะไม่ว่ามีอะไรสุดท้ายก็ต้องทิ้งหมดกระทั่งร่างกายนี่เวลาไปงานศพนะใจมันจะพิจารณาอย่างนี้หลวงพ่อจะไม่ไปเพลิดเพลินอยู่กับโลกเลยจะขยันภาวนาทำไงเราจะพ้นจากสภาพอย่างนี้ได้มันเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยท่านเห็นคนแก่ท่านเห็นคนเจ็บท่านเห็นคนตายแล้วท่านก็คิดว่าทำยังไงท่านจะพ้นจากสิ่งเหล่านี้ไปได้นี่บางคนอินทรีย์มันอ่อนนะบุญบารมีทางธรรมมันไม่มีมันเห็นว่าชีวิตนี้ไม่แน่นอนนะเดี๋ยวก็แก่เดี๋ยวก็เจ็บเดี๋ยวก็ตายแล้วตอนนี้ยังไม่แก่ยังไม่เจ็บไม่ตายรีบหาความสุขให้มากที่สุดนะแย่งกันทุกสิ่งทุกอย่างนะแย่งชิงกันแล้วก็ได้มาก็อิ่มอกอิ่มใจแต่สุดท้ายมันก็หนีความจริงไม่พ้นสุดท้ายก็ต้องทิ้งทุกอย่างไปไอ้สิ่งที่เคยแย่งกันมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยนั้นมันสูญเปล่าไม่ใช่สมบัติของเราที่แท้จริงสิ่งที่แย่งกันมามันเป็นของโลกสุดท้ายคืนโลกหมดเลยเนี่ยใจค่อยๆพิจารณาไปนะชีวิตจริงๆเป็นอย่างนี้เนี่ยยังไม่ต้องทำกรรมฐานอะไรเลยนะพิจารณาความจริงของร่างกายไปเรื่อยๆนี่แหละใจก็จะน้อมไปหาธรรมะทำยังไงเราจะพ้นจากความแก่ความเจ็บความตายนี้ได้นี่คนซึ่งมีบุญบารมีนะถ้าคนอินทรีย์อ่อนมันก็คิดว่าตอนนี้เสพสุขไว้ก่อนไหนๆต่อไปก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายแล้วตอนนี้ยังไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายหาความสุขไว้ก่อนดิ้นรนเหน็ดเหนื่อยนะสุดท้ายก็ไม่มีอะไรเหลือเมื่อไม่กี่วันนี้นะไม่นานนี้ก็มีผู้สูงอายุคนหนึ่งมาคุยกับหลวงพ่อว่าเราดิ้นรนแสวงหาอะไรมาตั้งมากมายนะสุดท้ายทุกอย่างก็ว่างเปล่าเนี่ยประสบการณ์ชีวิตนะสำหรับคนซึ่งช่างสังเกตช่างพิจารณาเขาเห็นได้เองถึงไม่ต้องปฏิบัติเขาก็เห็นได้นี่ทำยังไงนะเราจะพ้นไปทันทีจะพ้นความแก่ความเจ็บความตายได้ความแก่ความเจ็บความตายเป็นผลพวงของความเกิดถ้าไม่เกิดมีกายนี้ขึ้นมามันก็ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายกายนี้มันเกิดขึ้นมาได้อะไรถ้ากายมนุษย์ก็อาศัยวัตถุธาตุของพ่อของแม่เป็นจุดเริ่มต้นนะอาศัยน้ำอาศัยอาหารอาศัยอากาศหล่อเลี้ยงต่อเนื่องมาแล้วก็มีจิต
นะปฏิสนธิจิตเกิดขึ้นในกายนี้คือจิตเข้าไปครอบครองกายนี้อันนี้กรรมมันจัดสรรให้จิตบางดวงเคยถือศีลมาดีนะก็ไปเกิดมีกายที่งดงามอะไรนะมีศีลดีบางคนทำปาณาติบาตมาเยอะมีวิบากไปได้กายที่ไม่ดีพิการมาตั้งแต่เกิดเลยนะเนี่ยกรรมมันจัดสรรให้เราได้กายชนิดต่างๆนี่วิธีที่เราจะพ้นจากการเกิดมีกายขึ้นมาเนี่ยถ้าเราเห็นทุกข์เห็นโทษของกายนะจิตมันไม่เข้ามายึดถือไม่เข้ามาเกาะเกี่ยวกายอย่างนี้มันก็ทิ้งไปไม่เอาก็ไปหากายที่ละเอียดขึ้นไปอีกนะอย่างกายของเทพกายของพรหมอะไรพวกนี้มันละเอียดมันประณีตมันสวยงามกว่ากายมนุษย์ถ้าเราภาวนาเราเคยเห็นพวกเทพพวกอะไรนะเราจะรู้ว่าร่างกายเขางามกว่าพวกเรามากร่างกายของพวกเรานะมีข้อมีปมเป็นปุ่มเป็นปมนะดูไม่งดงามนะร่างกายของพวกเทพเนี่ยกลมกลืนดูงดงามไอ้กระดูกโผล่แหลมอะไรออกมาอย่างเงี้ยไม่มีหรอกนะเขางามอันนั้นเขาได้กายที่ละเอียดนะถ้าภาวนาไปเรื่อยๆก็จะรู้ว่ามันก็ไม่เที่ยงถึงยังงามแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องทิ้งไปเหมือนกันมีความแก่ไหมเทวดามีความเจ็บไหมมีความตายไหมก็มีอีกนะเพราะฉะนั้นการที่เราทำความดีหวังว่าจะได้กายที่ประณีตมากกว่ากายมนุษย์เนี่ยเราก็ได้แต่มันยังไม่พ้นทุกข์จริงเพราะกายไม่ว่าจะละเอียดขนาดไหนนะสุดท้ายก็หนีความแก่ความเจ็บความตายไม่พ้นออกจะกายของเทวดาหรือกายของพรหมก็เหมือนกันอย่างพวกเทพว่าร่างกายเป็นหนุ่มเป็นสาวหรือสวยงามอยู่ตลอดเทพบางองค์นะเขาชอบเป็นเด็กนะเขาจะเป็นเด็กตลอดชีวิตเลยนะก็เป็นเด็กอยู่อย่างนั้นแหละไม่โตหรอกนะบางองค์ชอบเป็นคนแก่นะมีนะบางคนท่านภูมิใจที่จะแสดงกายที่แก่ๆอย่างเงี้ยเขาก็แก่อยู่อย่างนั้นแหละนะอันนั้นจิตมันสร้างขึ้นมานะกายมนุษย์เนี่ยนะกรรมมันสร้างขึ้นมากายของเทวดาของพรหมก็กรรมเขาสร้างขึ้นมานั่นแหละจิตมีกรรมอันไหนไม่ก็ไปสร้างอย่างนั้นเพราะฉะนั้นถึงเราจะสร้างความดีเท่าไหร่นะเราก็ยังไม่พ้นจากกายนี้หรอกยังไงก็ต้องเวียนนะไม่กายหยาบก็กายละเอียดไม่ได้กายละเอียดก็ได้กายหยาบอย่างเงี้ยวิธีภาวนาเราค่อยๆแยกขันธ์ก่อนแยกทำใจให้มันมีสมาธิขึ้นมามันถึงจะแยกขันธ์ได้ถ้าใจไม่มีสมาธิมันแยกขันธ์ไม่ได้จริงหรอกอย่างหลวงพ่อฝึกสมาธิตั้งแต่เด็กตั้งแต่7 ขวบก็เริ่มภาวนาแล้วทำทุกวันหายใจเข้าพุทหายใจออกโทตอนเด็กๆนับด้วยหายใจเข้าพุทหายใจออกโทนับ 1หายใจเข้าพุทหายใจออกโทนับ 2ทำทุกวันนะว่างเมื่อไหร่ก็ทำเมื่อนั้นนะมันอยากทำมันชอบที่จะทำมันมีความสุขที่จะทำนี่ภาวนาไปเรื่อยๆนะในสุดจิตมันตั้งมั่นขึ้นมามันเห็นว่ากายกับจิตนะคนละอันกันมีอยู่คราวหนึ่งภาวนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะจิตรวมลงไปมันก็เห็นเลยว่าปีติสุขทั้งหลายเป็นของถูกรู้ถูกดูจิตเป็นคนรู้คนดูนะไม่เห็นอย่างนี้ภาวนาไปเรื่อยๆร่างกายมันหายไปเหลือแต่จิตร่างกายมันหายไปเหลือแต่จิตนะพอกลับมามีร่างกายจิตถอนจากสมาธิมีร่างกายนะหลวงพ่อเชื่ออย่างแน่วแน่นะไม่คลอนแคลนอีกต่อไปแล้วว่ากายกับจิตเนี่ยมันคนละอันกัน
เป็นคนละอันกันเพราะตะกี้เราภาวนาไปเนี่ยไม่มีร่างกายเหลือแต่จิตอันเดียวนะแล้วต่อมาพอมีร่างกายเราจะรู้เลยว่าจิตมาอาศัยอยู่ในร่างกายร่างกายมันไม่ใช่จิตหรอกนะเนี่ยถ้าฝึกสมาธิเรามากพอนะมันจะเป็นอย่างที่หลวงพ่อบอกนะถ้าสมาธิยังไม่พอเราก็อาศัยการสังเกตเอาพิจารณาร่างกายเอานะเราสั่งมันได้ตลอดเวลาไหมถ้าสั่งได้จงสั่งมันเลยอย่าหิวนะอย่ากระหายน้ำอย่าปวดอย่าปวดฉี่นะอย่าร้อนอย่าหนาวอย่าเหนื่อยนะจงมีแต่ความสุขตลอดเวลาเนี่ยพิจารณาอย่างนี้ก็ได้นะในสุดเธอเห็นว่าเราสั่งร่างกายไม่ได้ร่างกายไม่ใช่ตัวเรานะอย่างนี้ก็ได้หรือจะทำสมาธิอย่างที่หลวงพ่อเล่าตะกี้ก็ได้ทำได้หลายแบบคนฝึกสมาธิมากๆก็จิตรวมลงไปร่างกายหายไปอันนี้จะรู้สึกอย่างแน่นแฟ้นเลยกายนี้ไม่ใช่เราหรอกกายกับจิตนี่คนละอันกันขันธ์จะแยกออกจากกันเด็ดขาดจิตกับขันธ์นั้นไม่เข้าไปรวมกันอีกแล้วนะไม่รวมเข้ากับกายแล้วจะไปรวมกับนามขันธ์นะไปรวมกับเวทนาสัญญาสังขารแทนแต่ว่าจะไม่รวมกับกายมันจะรู้เด่นชัดนะกายนี้มันแยกต่างหากจากจิตนะอันนั้นถ้าเราเคยภาวนาเป็นสมาธิจนถึงขนาดร่างกายหายแต่ถ้าไม่เคยทำไม่เป็นทำไม่ได้อาศัยการพิจารณาการสังเกตร่างกายเราไปเรื่อยๆเราสั่งมันได้จริงไหมอย่าหิวอย่าหนาวอย่าร้อนอย่าปวดอย่าเมื่อยอย่าเจ็บไข้อย่าแก่สั่งยังไงก็สั่งไม่ได้แค่สั่งอย่าเมื่อยทดลองดูจริงไหมสั่งได้ไหมตั้งใจเลยสั่งว่าอย่าเมื่อยนะแล้วนั่งนิ่งๆอย่ากระดุกกระดิกไม่นานหรอกมันก็จะเห็นความจริงนะนั่งไม่เคลื่อนไหวนะความทุกข์มันก็ตามมาขยี้เอาเพราะฉะนั้นพอคนส่วนใหญ่นะมันไม่มีสติไม่มีปัญญาไม่ช่างสังเกตพอร่างกายมันเมื่อยมันก็ขยับเปลี่ยนอิริยาบถไปร่างกายก็หายเมื่อยอิริยาบถเลยปิดบังทุกข์ของร่างกายเนี่ยถูกหลอกที่จริงร่างกายนี้แสดงไตรลักษณ์ตลอดนะแสดงความทุกข์ตลอดเลยแต่เราเปลี่ยนอิริยาบถทำให้กลบเกลื่อนความทุกข์นี่เราเปลี่ยนชินเปลี่ยนอัตโนมัติพอนั่งนานๆเมื่อยนะเราก็ลุกขึ้นขยับซ้ายขยับขวาไม่ได้ทันสังเกตว่าทำไมต้องขยับที่ขยับก็เพราะว่าจะหนีทุกข์ร่างกายนี้มันทุกข์เนี่ยหัดมีสติรู้ลงในกายอย่างนี้นะกายไม่ใช่ของดีหรอกกายนี้เป็นทุกข์ยืนอยู่นานๆใช่ไหมไม่ขยับเลยยังไม่เปลี่ยนอิริยาบถยืนไปเรื่อยๆทุกข์นะนอนนานๆนะไม่ขยับเลยไม่เปลี่ยนอิริยาบถไม่เคลื่อนไหวเดี๋ยวก็ทุกข์อย่างคนเป็นอัมพาตนะนอนนิ่งๆเนี่ยทำบุญมาดีบอกว่าทำบุญมาดีได้นั่งกินนอนกินได้จริงๆเลยเป็นอัมพาตนอนนิ่งๆอย่างนั้นนะถามว่าทุกข์ไหมทุกข์นอนไปเรื่อยๆนะร่างกายเน่าเลยนะเป็นแผลกดทับขึ้นมางั้นไอ้ตัวที่ปิดบังความทุกข์ในร่างกายของเราเนี่ยคือการเคลื่อนไหวนั่นเองการเปลี่ยนอิริยาบถการเคลื่อนไหวต่างๆนี่พวกเราให้มีสติรู้สึกอยู่ในร่างกายนะเราจะเห็นว่าร่างกายเนี่ยมันถูกบีบคั้นถูกความทุกข์บีบคั้นให้ต้องเคลื่อนไหวถ้าอยากดูอย่างละเอียดนะอย่างถ้านั่งอยู่เนี่ยนานกว่าจะเมื่อยนะของที่ดูได้เร็วกว่านั้นเนี่ยคือการหายใจลองหายใจเข้าสิหายใจเข้าไปเรื่อยๆนะดูซิว่าสุขหรือทุกข์เนี่ยแค่ชั่วลมหายใจเดียวเราก็เห็นแล้วว่ามันทุกข์ร่างกายเนี้ยหายใจเข้าไปเรื่อยๆทุกข์เราก็ต้องเปลี่ยนนะคล้ายๆเปลี่ยนอิริยาบถนะต้องหายใจออกหายใจออกทีแรกรู้สึกว่าสุขพอหายใจออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะทุกข์อีกแล้วนะก็ต้องเปลี่ยนการหายใจมาเป็นหายใจเข้าหายใจเข้าทีแรกก็มีความสุขหายใจไปเรื่อยๆทุกข์อีกแล้วอันนี้เป็นส่วนละเอียดนะข
ของร่างกายที่แสดงความจริงให้เราดูได้แค่ลมหายใจใช่ไหมตอนเริ่มต้นหายใจมีความสุขนะต่อไปก็เริ่มเฉยๆต่อไปก็ทุกข์ร่างกายตัวใหญ่นี่ก็เหมือนกันทั้งตัวนี้ก็เหมือนกันตอนเกิดใหม่ๆนะไหมเหมือนตอนเริ่มหายใจใหม่ๆมันมีความสุขหายใจไปหายใจไปแล้วมันทุกข์ร่างกายนี้อยู่ไปมีแต่ทุกข์มากขึ้นนี่เราหายใจเข้าแล้วทุกข์เราก็เปลี่ยนเราไปหายใจออกแก้ทุกข์ไหมหายใจออกแล้วทุกข์อีกเราเปลี่ยนมาหายใจเข้าแก้ทุกข์เรานั่งนานๆมันทุกข์นะเราก็ลุกขึ้นยืนลุกขึ้นเดินหรือลงไปนอนอะไรเนี้ยเพื่อจะแก้ทุกข์งั้นในความเป็นจริงร่างกายเนี้ยทุกข์อยู่ตลอดเวลาทุกข์อยู่ทุกลมหายใจเข้าออกแต่คนไม่มีสติไม่มีปัญญามันไม่เคยเห็นมันไม่รู้ว่าตรงนี้มีประโยชน์มหาศาลมันรู้สึกว่าตรงนี้สู้ไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ไม่ได้มีความสุขนะมาดูอะไรกับทุกข์อย่างเงี้ยถ้าไม่รู้จักเรียนรู้ตัวเองนะวันที่ร่างกายไม่อยู่ในอำนาจของตัวเองนะมันจะกลุ้มใจที่สุดเลยมันจะเศร้าใจมันจะเสียใจมันจะกังวลใจแล้วมันจะตายไปด้วยความเศร้าหมองทุกขติก็เป็นที่ไปหวังได้ว่าจะไปนะนี่อย่างร่างกายเรานี่เหมือนกันนะมันก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างร่างกายนี้เราอยู่มันจนแก่ใช่ไหมมันอยู่ไม่ไหวมันตายก็ไปมีร่างกายใหม่แม้มีร่างกายใหม่ทีแรกก็สดชื่นอยู่ไปเรื่อยๆมันเก่าแก่อีกแล้วมันทุกข์อีกแล้วมันตายอีกแล้วก็ไปหาร่างกายใหม่ก็รู้สึกมีความสุขใหม่มันไม่ได้ต่างอะไรกับที่เราหายใจนะหายใจทีแรกก็มีความสุขเห็นไหมหายใจไปหายใจไปมันกลายเป็นทุกข์เราก็เปลี่ยนการหายใจเคยหายใจเข้าจนทุกข์เราก็หายใจออกแหมมีความสุขอยู่ไม่นานหายใจออกไปเรื่อยๆก็ทุกข์อีกแล้วนี่ก็ต้องเปลี่ยนการที่เราร่างกายนี้แก่ตายลงไปใช่ไหมเราก็ได้ไปหาร่างกายใหม่นะจะได้ดูสดชื่นขึ้นมาใหม่มีความสุขขึ้นมาใหม่แล้วก็จะได้หลงในวัฏฏะอันนี้ต่อไปก็เวียนอยู่อย่างนี้นะหาที่จบไม่ได้ไม่มีที่สิ้นที่สุดหรอกงั้นเราพยายามมาสังเกตอย่าไปหลงมันมากนะมีสติรู้ลงไปร่างกายนี้คือตัวทุกข์เนาะคอยดูมันทุกวันอย่าหลงละเลงนี้มันไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรามันเป็นสิ่งที่เรายืมโลกมาใช้นี่เรายืมของเข้ามาใช้เราก็มีหน้าที่ดูแลรักษานะแล้วถ้าเราฉลาดนะอย่างเรายืมสมมติเราไปเช่าท้องนาเข้ามาอย่างเงี้ย เราก็รู้จักเอามาปลูกข้าวนะมีผลประโยชน์เกิดขึ้นได้ประโยชน์เรามีร่างกายนี้เราไปยืมเราไปเช่าของโลกมานะถึงวันหนึ่งเราต้องคืนแต่ระหว่างที่ยังมีประโยชน์ยังมี ยัง ระหว่างที่เรายังใช้งานมันได้อยู่นะเอามาใช้ประโยชน์เอามาใช้ประโยชน์คือการสร้างคุณงามความดีทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเอามาทำกรรมฐานนะอย่ามัวแต่เอาร่างกายนี้ไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์เที่ยวซ่องนะหรือเที่ยวบ่อนอะไรเงี้ยเอาร่างกายนี้มาทำกรรมฐานบ้างนะคล้ายๆเราไปเช่านามาไม่ใช่เช่ามาทำสนามกอล์ฟนะเล่นอยู่คนเดียวนะถึงเวลามีแต่หนี้ท่วมหัวนะอันนี้อย่างเราเช่านามาเราก็มาปลูกผักปลูกอะไรต่ออะไรไปนะมีรายได้ขึ้นมางอกเงยมีร่างกายนี้ก็เอาร่างกายมาทำงานนะให้มันเกิดสิ่งที่งอกเงยขึ้นมานะมีบุญมีกุศลมีสติมีปัญญาอะไรให้มันมากขึ้นนี่ใช้ประโยชน์จากร่างกายให้มันสมกับสิ่งที่เราได้มานะก่อนที่มันจะแตกสลายไปนะเนี่ยพยายามตั้งใจทุกวันเราจะต้องสร้างความดีให้ได้นะอย่างน้อยก็อย่างหนึ่งตั้งใจไว้เลยทุกวันนี้จะต้องทำความดีสักอย่างหนึ่งนะสะสมไปเรื่อยนะอาจจะไปช่วยสงเคราะห์คนไปช่วยสัตว์ลำบากไปอย่างโน้นอย่างนี้นะแล้วแต่โอกาสแล้วแต่ความเหมาะสมแล้วแต่ความสามารถนะอย่างเป็นหมออย่างเงี้ยนะยิ่งง่ายใหญ่เลยช่วยดูแลรักษาคนอะไรเงี้ยนะทำด้วยใจที่เมตตากรุณาอย่างเงี้ยอันนั้นร่างกายเขาใช้ประโยชน์ได้เต็มที่นะ
ดีกว่าเอาร่างกายไปทำชั่วนะไม่มีประโยชน์ทั้งตัวเองทั้งผู้อื่นงั้นทุกวันนะทำความดีอะไรสักอย่างหนึ่งก็ยังดีนะทำอะไรไม่ได้นะไปกวาดหน้าบ้านเราให้สะอาดสะอาดคนผ่านไปผ่านมาเขาได้สบายใจแค่นี้ก็ดีแล้วนะฝึกตัวเองทุกวันทุกวันส่วนเรื่องกรรมฐานก็ต้องทำทุกวันนะความดีมีโอกาสทำก็ทำถ้ายังไม่มีโอกาสก็อยู่เฉยๆแต่กรรมฐานต้องทำนะค่อยๆฝึกไปมีร่างกายทั้งทีแทนที่เอาไปทำเหลวไหลเอามาฝึกกรรมฐานซะเอามาหายใจเข้าพุทหายใจออกโทนะทำไปเรื่อยๆเนี่ยใช้ร่างกายให้เป็นประโยชน์หายใจเข้าพุทหายใจออกโทหลวงพ่อทำมาแต่เด็กอย่างนี้นะใช้ร่างกายมาอยู่กับลมหายใจอยู่กับพุทโธอะไรเงี้ยเที่ยววุ่นวายซุกซนอะไรเป็นเด็กซนนะเป็นเด็กซนเด็กช่างคิดช่างสังเกตนะแต่ไม่เกเรนะไม่ชอบหรอกไปชกต่อยไปเที่ยวบ่อนเที่ยวซ่องเที่ยวอะไรเงี้ยไม่เอาหรอกรู้สึกไม่ดีเหล้าเล่าอะไรเนี่ยไม่กินนะตั้งแต่ไหนแต่ไรตอนเข้าจุฬานะรุ่นพี่ไม่ให้กินกินไปอย่างนั้นใจรู้สึกรังเกียจนะจำเป็นต้องกินนะไม่งั้นมันโวยวายมันวักเอานะกินด้วยความมีสติเนี่ยเราใช้ร่างกายเราให้เกิดประโยชน์นะหายใจเข้าพุทหายใจออกโทนี่เป็นประโยชน์ของตัวเองในปัจจุบัน แล้วพอเราเข้าใจธรรมะขึ้นมาแล้วมันก็เป็นประโยชน์สำหรับผู้อื่นในอนาคตเพราะฉะนั้นอาศัยร่างกายนะไหนๆก็มีแล้วก็มาทำประโยชน์นั่งสมาธิเดินจงกรมนะแทนที่จะไปดิ้นเล่าเป็นหมาถูกน้ำร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วฟังเพลงแล้วไปกรีดกรีดกรีดโอ้ยถ้ามีหูมีตานะจะรู้เลยในนรกมันก็กรีดอย่างนั้นแหละแล้วก็มันก็ดิ้นอย่างนั้นแหละดิ้นเล่าอย่างนั้นแหละนะก็ร้องกันกรีดกรีดนะเห็นแล้วไม่ได้รู้สึกสนุกอะไรหรอกเห็นแล้วอนาถนะเนี่ยถ้าเราภาวนาไปเรื่อยๆนะงั้นเราก็ใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เรามีตอนนี้คือมีกายมานั่งสมาธิมาเดินจงกรมมารู้การหายใจนะมารู้การยืนเดินนั่งนอนนะเรียนรู้ลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันถอดถอนความเห็นผิดกายนี้ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรานี่นะพอเราตามรู้ตามดูไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็ต้องเห็นจนได้แหละกายนี้ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรานะพอเห็นอย่างแจ่มแจ้งเนี่ยตอนกายมันแก่กายมันแก่ไม่ใช่เราแก่กายมันเจ็บไม่ใช่เราเจ็บกายมันตายไม่ใช่เราตายเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูเรื่อยๆไปนะเราจะได้ไม่ทุกข์เพราะกายไม่กังวลไม่เคร่งเครียดเพราะฉะนั้นรักกายมากก็กังวลมากทุกข์มากพยายามฝึกตัวเองส่วนเรื่องจิตเรื่องใจหลวงพ่อก็เทศมาให้ฟังเยอะแล้วไปฟัง YouTube ไปฟังซีดีเอาฝึกจิตฝึกใจสอนมาตั้งมากตั้งมายนี่ช่วงนี้โรคระบาดมันรุนแรงเลยสอนเรื่องกายบ้างเพราะจิตมันไม่เป็นโรคหรอกโรคของจิตมันก็โรคกิเลสอย่างเดียวแหละนะไม่มีหรอกโควิดอะไรอยู่ที่กายทั้งหมดนั้นฝึกนะใช้กายนี้ทำประโยชน์ในขณะที่มันยังใช้ได้อยู่เอาต่อไปส่งกันบ้านหมายเลขหนึ่งตอนเช้าจะสวดมนต์เดินจงกรมนั่งสมาธิประมาณ1 ชั่วโมงช่วงโควิดได้หยุดงานเลยเพิ่มเวลาปฏิบัติ 2-3 ชั่วโมงในระหว่างวันพยายามรู้สึกตัวแต่จะหลงไปมากกว่ารู้สึกตัวกิเลสที่เห็นชัดคือโทสะเพราะหงุดหงิดง่ายวิตกกังวลง่ายบางครั้งจิตมีความเบื่อหน่ายอยากหลุดอยากพ้นไปขอความเมตตาจากหลวงพ่อช่วยชี้แนะค่ะ
ไอ้เบื่อนะมันก็โทสะอีกตัวหนึ่งเลยนะใจไม่แช่มชื่นเวลาเบื่อนะลองสังเกตใจเราที่เราทุกข์เนี่ยเพราะอะไรเราทุกข์เพราะเราอยากนะเราอยากโน้นเราอยากนี้ความอยากเกิดขึ้นทีไรความทุกข์เกิดขึ้นทุกทีเนี่ยค่อยๆรู้ค่อยๆสังเกตไปเรื่อยดูไปเรื่อยอย่างเรานั่งสมาธิเนี่ยอยากสงบเนี่ยก็ทุกข์ละเดินจงกรมนะอยากได้มรรคผลก็ทุกข์ละความอยากเกิดทีไรความทุกข์เกิดทุกทีเนี่ยสังเกตใจเราอย่างนี้เรื่อยๆไปเราว่างๆเนี่ยไม่ได้ออกไปทำมาหากินข้างนอกนะช่วงนี้เลยใช้ร่างกายนั่งสมาธิเดินจงกรมอะไรก็ทำไปแต่ถ้าทำไปแล้วเราเห็นใจที่มันมีความอยากเกิดขึ้นให้เรารู้ทันลงไปเลยอยากดีอยากสุขอยากสงบอยากได้มรรคผลทีเผลอแวบไปอยากเรื่องอื่นการที่เราหลงนานเกิดจากเราทิ้งวิหารธรรมเครื่องอยู่ของจิตจิตก็เหมือนร่างกายต้องมีที่อยู่อาศัยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีที่อยู่อาศัยให้จิตจะอยู่กับพุทโธอยู่กับลมหายใจก็ได้อยู่กับอิริยาบถก็ได้อยู่กับการเคลื่อนไหวการหยุดนิ่งก็ได้ให้จิตมันมีบ้านอยู่ถ้าจิตไม่มีบ้านอยู่จิตก็ต้องจรจัดจรจัดแปลว่าอะไรแปลว่าต้องเคลื่อนไปเรื่อยๆไม่รู้จักจบจักสิ้นเรียกจรจัดนะงั้นอย่าปล่อยให้จิตเป็นคนไร้บ้านอยู่กับวิหารธรรมของเราไปแล้วอยู่ก็อยู่ให้เป็นไม่ใช่อยู่แล้วก็เพื่อบังคับตัวเองต้องอยู่กับลมหายใจเท่านั้นอย่าคิดนึกเรื่องอื่นเลยนะอันนั้นไม่ใช่วิหารธรรมไม่ใช่บ้านแต่เป็นคุกที่ขังใจเราเช่นเราหายใจแล้วเราคาดหวังว่าต้องสงบเนี่ยจิตใจจะยิ่งเร่าร้อนมันเหมือนจิตใจติดคุกจิตใจอยากจะหนีไปจากลมหายใจไม่อยากดูแล้วอยากไปอยู่ที่อื่นแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำบ้านของเราให้น่าอยู่นะไปทำวิหารธรรมที่เหมาะกับเราที่อยู่แล้วสบายถ้ามีวิหารธรรมที่อยู่แล้วสบายนะจิตก็จะไม่ร่อนเร่ไปที่อื่นสมาธิมันก็จะเกิดง่ายงั้นจะอยู่กับพุทโธอยู่กับลมหายใจอะไรก็ได้นะอยู่กับร่างกายที่เคลื่อนไหวก็ได้เนี่ยให้น้อมใจนะคอยมาสนใจอยู่ในกายอย่างเงี้ยแล้วก็พอจิตมันคุ้นเคยก็เท่ากับมันมีบ้านอยู่นะมันก็จะไม่ดิ้นรนฟุ้งซ่านไปสงบขึ้นมานะจิตสงบแล้วเราก็มาค่อยๆเดินปัญญาไปแล้วเห็นนะร่างกายที่เดินอยู่ไม่ใช่ตัวเราเป็นของถูกรู้ถูกดูร่างกายที่นั่งอยู่ไม่ใช่ตัวเราเป็นของถูกรู้ถูกดูนะค่อยๆดูค่อยๆสร้างปัญญาขึ้นมาแล้วก็เห็นจิตใจมันทำงานจิตใจมีความอยากจิตใจก็มีความยึดจิตใจมีความยึดจิตใจก็มีความทุกข์นะอย่าเห็นซ้ำๆไปนะนั้นทำกรรมฐานเราก็จะเข้าใจกายเข้าใจใจของเราเองนะฝึกทุกวันนะที่ฝึกอยู่ตรงนี้ก็ดีขึ้นเยอะแล้วล่ะนะฝึกต่อไปอีกคนต่อไปหมายเลข2ฟังธรรมะหลวงพ่อไลฟ์สดทุกสัปดาห์ฝึกปฏิบัติในรูปแบบรู้อยู่ที่ลมหายใจบางครั้งเห็นร่างกายหายใจได้เองสังเกตได้ว่าความทุกข์สั้นลงมีความสุขกับการปฏิบัติมากขึ้นแต่ในเวลาทำงานที่ต้องเจอผู้คนหรือมีผัสสะมากระทบยังไหลไปคลุกกับอารมณ์บ่อยๆขอหลวงพ่อชี้แนะแนวทางปฏิบัติเพื่อการเจริญภาวนายิ่งขึ้นไปค่ะก็ทำอย่างที่ทำนี้แหละเวลาทำงานต้องยุ่งกับคนนะจิตก็ต้องออกนอกต้องไปดูเขาต้องไปคุยกับเขาต้องคิดตอนนั้นเป็นเวลาทำงานเป็นเวลาทำมาหากินไม่ใช่เวลาปฏิบัติเวลาที่เหลือจากการทำงานกับการนอนหลับนั่นแหละเป็นเวลาปฏิบัติพยายามหายใจไปพุทโธไปเรื่อยๆจิตสงบก็รู้จิตฟุ้งซ่านก็รู้
หายใจไปพุทโธไปไม่ใช่เพื่อบังคับให้จิตนิ่งนะไม่บังคับหรอกหายใจไปแล้วจิตเป็นยังไงก็รู้ว่าเป็นอย่างนั้นไปเรื่อยแต่ไปสติปัญญามันแก่กล้ามันก็จะรู้เลยร่างกายที่หายใจอยู่ไม่ใช่ตัวเราจิตใจนะที่เดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้หลงอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่ตัวเราตัวเราไม่มีตัวเราไม่มีก็ไม่มีที่ตั้งของความทุกข์ละความทุกข์มันก็อยู่ที่กายที่ใจนะกายไม่ใช่เราใครทุกข์กายมันทุกข์ใจไม่ใช่เราใครมันทุกข์ใจมันทุกข์ไม่ใช่เรานะค่อยๆฝึกไปเรื่อยที่ฝึกอยู่ใช้ได้ไปทำอีกนะแต่ระวังอันหนึ่งอย่าประคองจิตให้นิ่งนะถ้าประคองจิตให้นิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างนี้ไม่ดีหรอกนะไม่ดีอย่าไปประคองมันไว้ประคองมันเหนื่อยนะอย่างเราประคองแก้วน้ำเนี่ยประคองไว้มันเหนื่อยนะต้องประคองมันหรอกวางมันแล้วมันเป็นยังไงค่อยรู้เอายังติดประคองอยู่ รู้สึกเปล่าเนี่ยตรงเนี้ยดีกว่าตะกี้นะตัวนี้ไม่ได้ประคองเหมือนตะกี้รักษาไว้อย่างเงี้ยรักษาไว้อย่างเงี้ยอยู่ได้เป็นกลับเลยนะถ้าตายไปก็จะไปนั่งอยู่หน้าโรงแรมไปเป็นพระพรหมนะกินไข่ต้มกับมะพร้าวอ่อนนะปล่อยให้มันทำงานเราจะได้เห็นความจริงของจิตด้วยจิตนี้ไม่เที่ยงจิตนี้เป็นอนัตตาเคลื่อนไหวไปประคองอยู่อย่างเงี้ยนะจิตเที่ยงนะถ้าฝึกแล้วจิตเที่ยงไม่ถูกหรอกเบอร์ 3 หมายเลข 3ส่งการบ้านครั้งแรกเดินจงกรมดูร่างกายเคลื่อนไหวใจเป็นคนดูหลงไปคิดแล้วรู้นั่งสมาธิใช้พุทโธรู้ลมหายใจนั่งนานๆปวดขามากๆเห็นความปวดร่างกายจิตใจแยกออกเป็น3 ส่วนเป็นคนรักกายมากแต่ดูกายแล้วไม่มีความสุขใจมันเฉยไม่สดชื่นพอมาดูจิตใจตื่นเบิกบานส่วนดูจิตส่วนมากจะเห็นในมุมอนัตตาชัดเจนกราบขอหลวงพ่อแนะนำเพื่อความก้าวหน้าในการปฏิบัติต่อไปเจ้าค่ะพวกปัญญากล้าก็เป็นอย่างนั้นแหละมีปัญญาแก่กล้าดูกายแล้วจืดเฉยดูจิตมันโลดโผนทำงานสารพัดดูจิตก็ได้นะแต่ไม่ทิ้งสมาธิถ้าทิ้งสมาธิแล้วจะดูจิตไม่ได้จริงนะจิตจะไปว่างๆอยู่ข้างนอกงั้นเราก็ไม่ทิ้งกรรมฐานของเรานะอย่างเราหายใจไปพุทโธไปอะไรเงี้ยแล้วจิตมันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ดีถ้าเราไม่มีกรรมฐานเลยนะจะไปดูจิตล้วนๆอะไรเงี้ยนะแป๊บเดียวจิตจะหลงไปอยู่ในความว่างๆเฉยๆนะงั้นเราก็อยู่กับกรรมฐานของเราไปหายใจไปพุทโธไปนะจิตฟุ้งซ่านก็รู้จิตสงบก็รู้จิตหนีไปก็รู้ถ้าจิตไม่มีที่อยู่นะมันหนีไปเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามันหนีแต่ถ้าจิตมันมีฐานที่มั่นอยู่เนี่ยพอมันหลุดออกจากที่มั่นของมันนะเราจะรู้ว่ามันเคลื่อนไปแล้วนะเพราะฉะนั้นการที่เรามีวิหารธรรมนะเป็นเรื่องจำเป็นนะถ้าไม่จำเป็นพระพุทธเจ้าไม่สอนหรอกในสติปัฏฐาน4นะสิ่งที่ตัวแรกเลยที่ท่านสอนนะคือการมีวิหารธรรมให้ใช้กายในกายเป็นวิหารธรรมเวทนาในเวทนาเป็นวิหารธรรมนะเริ่มต้นก็คือต้องมีวิหารธรรมก่อนแล้วถัดจากนั้นก็มีความเพียรแผดเผากิเลสเรื่องอาตาปีนะสัมปชัญโนมีความรู้ว่าเราทำอะไรเพื่ออะไรอยู่มีสตินะมีสภาวะอะไรเกิดขึ้นในกายรู้สึกอะไรเกิดขึ้นในใจรู้สึกแล้วก็ถอดถอนความยินดียินร้ายในโลกเสียได้โลกก็คือรูปนามกายใจนี่เองเราภาวนาไปแล้วมันเกิดยินดีพอใจเรารู้ภาวนาแล้วมันไม่พอใจเรารู้นะจิตก็เป็นกลางเนี่ยหลักของมันก็อย่างนี้นะมีเครื่องอยู่ไว้ก่อนนะมีเครื่องอยู่ไว้จิตมันหนีไปเราจะรู้ง่ายนะที่เรามีเครื่องอยู่
ก็เพื่อแผดเผากิเลสไม่ใช่มาอยู่ตรงนี้เพื่อจะเอาความสุขไม่ได้มุ่งไปที่ความสุขความสงบหรือความดีนะเมื่อเรามีอาตาปีมีเครื่องแผดเผากิเลสอย่างการที่เรามีความสุขแล้วเราติดอยู่ตรงนั้นอันนั้นไม่ได้แผดเผากิเลสอันนั้นสนองกิเลสนั่งสมาธิก็นั่งสนองกิเลสไม่ใช่อาตาปีอาตาปีว่าเป็นเครื่องแผดเผากิเลสให้เล่าร้อนหมายถึงเราภาวนาเนี่ยอย่าภาวนาโดยการตกเป็นทาสของกิเลสภาวนาเพื่อสู้เอาชนะกิเลสอย่างภาวนาแล้วจิตติดสุขติดสงบติดสบายอะไรเงี้ยไอ้นี่เสียท่ากิเลสละงั้นเรามีสัมปชัญญะเรารู้ว่าเราควรจะทำอะไรตอนนี้ต้องทำสมถะตอนนี้ต้องทำวิปัสสนาอะไรเงี้ยต้องรู้แล้วก็ไม่ว่าจะทำสมถะหรือวิปัสสนาต้องมีสติแล้วก็มีสติแค่นั้นยังไม่พอต้องเป็นกลางด้วยจิตต้องตั้งมั่นแล้วก็เป็นกลางตัวนั้นแหละจะไม่ยินดียินร้ายงั้นเวลาภาวนาเราก็สังเกตไปเรื่อยเลยนะเราไปพลาดตรงไหนถ้าเราไม่มีวิหารธรรมก็หาให้มันอยู่ซะหาบ้านให้จิตอยู่สักหลังหนึ่งแต่ไม่ใช่คุกไม่ใช่บังคับว่าจิตต้องอยู่ตรงนี้ตลอดมีบ้านอยู่เพื่อว่าเมื่อไหร่มันออกจากบ้านเราจะได้รู้เลยได้รู้ไวๆแล้วก็ไม่ได้บังคับจิตให้ดีให้สุขให้สงบแต่เราทำไปเพื่อให้เห็นความจริงของจิตเพื่อลดละกิเลสเพื่อให้เกิดปัญญาความรู้ถูกความเข้าใจถูกว่าจิตนี้ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราเนี่ยภาวนาแม่ชีอย่าทิ้งสมาธินะจิตต้องมีฐานที่อยู่ถ้าทิ้งแล้วเจริญปัญญารวดไปนะฟุ้งซ่านคนที่สี่หมายเลขสี่ผมดูรูปนามที่เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงรู้สึกว่าจิตเข้าสมาธิเองได้ขณะเข้าสมาธิก็รู้สึกว่าจิตรู้สภาวะอยู่แต่เวลาออกจากสมาธิก็จะมีอึดอัดสังเกตเห็นว่าจิตที่คิดว่ารู้นั้นเป็นจิตฟุ้งซ่านเพ่งหรือว่าซึมอยู่พอเห็นตรงนี้จิตก็มีความตั้งมั่นมากขึ้นขอถามหลวงพ่อว่าที่เข้าใจว่าจิตเข้าสมาธินี้เป็นมิจฉาหรือสัมมาสมาธิครับคือถ้าไม่ประกอบด้วยสตินะก็เป็นมิจฉาแล้วเข้าสมาธิแล้วโมหะมันแทรกเข้ามาซึมไปถอนจิตขึ้นมานะอย่างที่ทำตะเกียบไม่ถูกหรอกนะเป็นโมหะเป็นมิจฉาสมาธิหายใจอย่างมีความสุขถอนใจสักทีเนี่ยแล้วก็รู้ตัวไปอย่างเนี้ยแล้วจิตเนี่ยส่งจิตเข้าไปข้างในแล้วส่งจิตเข้าไปดูแล้วรู้ว่าเราส่งจิตไปแล้วเรารู้ด้วยจิตที่เป็นธรรมชาติธรรมดานะไม่ได้ไปบังคับจิตให้วิ่งไปที่โน้นที่นี้หรือให้อยู่ตรงนั้นตรงนี้รู้สึกตัวไปเรื่อยๆนะหายใจไปรู้สึกตัวไปหายใจไปรู้สึกตัวไปนะเน้นอยู่ตรงที่รู้สึกตัวนี้แหละแล้วจิตมันรวมมันเข้าสมาธิเองนะไม่ต้องน้อมใจให้มันเข้าเองตรงที่น้อมนั่นน่ะโมหะมันจะมาเนี่ยอยู่อย่างเนี้ยนะกิเลสไม่ได้อยู่ข้างในนะกิเลสอยู่ข้างนอกนี่แหละนะคอยรู้อยู่อย่างนี้ถ้ามันอึดอัดรู้ว่าอึดอัดที่มันอึดอัดเพราะเรายังรู้ไม่เป็นธรรมชาติถ้ารู้เป็นธรรมชาตินะมันจะโปร่งโล่งเบาไร้น้ำหนักบางเฉียบเงียบกริบบางเฉียบคือมันไม่มีระยะทางถ้ามันส่งแล้วยาวขึ้นมาเนี่ยนะมันก็เป็นภพหนึ่งขึ้นมาแล้วตรงเนี้ยจงใจตั้งจิตขึ้นมาแล้วรู้สึกใช่ไหมเนี่ยดูอย่างนี้นะจะได้ไม่ไปเสียเวลาไปตั้งขึ้นมาแล้วก็น้อมใจให้ซึมนะเสียเวลานะอยู่ข้างนอกอย่างนี้แหละแล้วก็มีสติไปเอาเบอร์ 5หมายเลข 5ปฏิบัติด้วยการดูจิตในชีวิตประจำวัน
ในรูปแบบมีการเดินจงกรมและดูลมหายใจบางครั้งใช้มรณานุสติกิเลสที่เห็นมากคือตัวกูของกูขอหลวงพ่อเมตตาช่วยแนะนำการปฏิบัติเพิ่มเติมที่เหมาะสมกับจริตของผมเพื่อนำไปพัฒนาต่อครับจิตมันหนีไปเราก็รู้นะจิตมันเคลื่อนเราก็รู้ว่ามันเคลื่อนเวลาที่เราภาวนานะเราไม่จงใจที่จะยกจิตขึ้นมาเนี่ยจะไม่ได้จงใจอย่างนี้นะมันจงใจเยอะไปให้มันเป็นธรรมดากว่านี้มันไม่ไปเชิดไปอย่างนี้หรอกถ้าทำอย่างนั้นยังเหนื่อยอยู่ให้มันเป็นธรรมดาจริงๆเลยนะหายใจไปรู้สึกตัวไปด้วยใจธรรมดาธรรมดาแล้วต่อไปเราค่อยดูขันมันคนละขันกันทั้งนั้นนะขันมันแยกออกไปใจเราเป็นธรรมชาติธรรมดาเป็นคนรู้อย่างตรงนี้ผู้รู้หายไปกลายเป็นผู้คิดนะเราก็รู้ผู้รู้เกิดแล้วก็ดับเหมือนกันกลายเป็นผู้คิดอย่างขณะนี้ผู้คิดมันเกิดพอเรารู้ทันว่าจิตมันคิดผู้คิดก็ดับนะก็เกิดจิตผู้รู้ขึ้นมาแทนมันก็จะสลับกันไปเรื่อยๆระหว่างจิตผู้รู้กับจิตชนิดอื่นนะที่เรามีจิตผู้รู้เนี่ยเพื่อเราจะได้เห็นจิตมันเกิดดับได้ถ้าไม่มีจิตผู้รู้มีแต่จิตผู้หลงเราจะไม่เห็นจิตเกิดดับงั้นเราไม่ได้ตั้งตัวรู้ไว้นิ่งๆนะตั้งนิ่งๆครับเราจะไม่รู้สึกว่าตัวรู้เกิดดับเรารู้สึกตัวรู้เที่ยงตัวรู้มีความสุขตัวรู้นี้บังคับได้เนี่ยเห็นไหมตัวรู้หายไปแล้วกลายเป็นตัวคิดแทนนะเนี่ยสังเกตไปเรื่อยๆแล้วทุกวันต้องทำในรูปแบบนะนั่งสมาธิเดินจงกรมอะไรก็ทำไปจิตจะได้มีแรงนะแล้วก็มีแรงแล้วเวลาภาวนาก็อย่าไปตั้งทื่อๆขึ้นมาอย่างนั้นอย่าไปตั้งให้แข็งๆให้มันเป็นธรรมชาติยังไม่เลิกนะเนี่ยอยู่ใกล้ๆจะตีให้คลายออกตรงนี้ถึงจะดีนะรู้สึกไหมตรงนี้มันเบามันสบายนะสบายกว่าที่ไปตั้งแข็งๆไว้งั้นไม่สบายหรอกนะแล้วตรงนี้จิตจะผันแปรอย่างรวดเร็วเลยเดี๋ยวเป็นผู้รู้เดี๋ยวเป็นผู้คิดเลยเนี่ยหมุนอย่างรวดเร็วเลยนี่หมุนเร็วมากๆใจก็ฟุ้งซ่านเมื่อเราทิ้งสมาธิไม่ได้ทิ้งสมถะไม่ได้ถ้าทิ้งสมถะดูจิตไม่รู้เรื่องหรอกนะกลับไปที่เดิมอีกแล้วรู้ไหมไปยกขึ้นมาอย่างนี้อีกแล้วรู้สึกเปล่านะมันชินตรงนี้นะไปค่อยๆสังเกตเอาเบอร์6หมายเลข6หลวงพ่อเคยทักว่าจิตบางครั้งเหมือนม้าพยศเห็นแล้วว่าจิตปรุงแต่งทำให้เป็นทุกข์ใจไม่เป็นกลางแต่ห้ามไม่ได้ปฏิบัติในรูปแบบทุกวันฝึกสมาธิแต่ยังไม่เป็นสัมมาสมาธิส่วนใหญ่จะเพ่งและฟุ้งใช้หายใจเข้าพุทธหายใจออกโทเป็นวิหารธรรมแต่ยังเผลอนานขอคำแนะนำจากหลวงพ่อค่ะคือถ้าเราใส่ใจนะสนใจที่จะภาวนามันจะไม่เผลอนานนักหรอกนะเราคอยสอนตัวเองนะว่าชีวิตนี้เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนประมาทไม่ได้สอนมันเรื่อยๆพอมันไม่ประมาทนะมันไม่เผลอยาวแล้วที่ฝึกอยู่ดีนะพัฒนาขึ้นเยอะเลยนะแล้วคอยเตือนตัวเองไว้ว่าชีวิตนี้มีแต่ความไม่แน่นอนนะคอยเตือนไปเรื่อยๆ
แล้วมันจะไม่หลงยาว คนต่อไป หมายเลข 7 ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วปฏิบัติในรูปแบบทำวัดเช้าเย็น30 นาทีเดินจงกรม40 นาทีช่วงหลังหันมานั่งสมาธิเพิ่มเช้า40 นาทีก่อนนอน40 นาทีใช้ลมหายใจเป็นวิหารธรรมระหว่างวันรู้สึกตัวได้บ้างช่วงพักจากงานเห็นกิเลสตัวเองมีมานะโทสะบ่อยขอหลวงพ่อช่วยชี้แนะการปฏิบัติต่อไปด้วยครับภาวนามาถูกแล้วนะภาวนามาได้ดีอยู่นั้นเราก็ไม่ได้ไปตั้งตัวผู้รู้แข็งทื่อไว้ด้วยดีมันเหมือนผลไม้นะต้องรอเวลาที่มันสุกงอมการภาวนาเนี่ยเราทำถูกแล้วเราก็ทำสม่ำเสมอไม่ทอดทิ้งนะถึงเวลามันก็ได้ผลของมันเองดีภาวนาไปทำต่อนะไม่มีอะไรต้องแก้หรอกนะอยู่ที่ว่าทำให้พอต่อไปหมายเลข 8ปฏิบัติในรูปแบบทุกวันระหว่างวันมีรู้บ้างหลงบ้างสลับกันไปใช้ลมหายใจและพุทโธเป็นเครื่องอยู่คิดว่าตัวเองไม่ค่อยถนัดดูกายใช้วิธีสังเกตจิตตัวเองทุกวันปัจจุบันยังหลงมากกว่ารู้ระหว่างทางที่ทำรู้ว่าตัวเองมีราคะโทสะมานะอัตตาเยอะมากไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ปฏิบัติอยู่ยังอยู่ในร่องในรอยหรือไม่ขอการบ้านและกรรมฐานที่เหมาะกับจริตนิสัยค่ะถ้าเห็นกิเลสจริงๆนะก็ถือว่าภาวนาถูกแหละถ้าภาวนาไม่ถูกก็ไม่เห็นกิเลสหรอกเห็นได้ดีนะเห็นเนี่ยทั้งมานะอัตตาอะไรของเราเนี่ยนะมันแรงนะงั้นเรารู้ไปโทสะมันแรงเรารู้ไปนะไม่ได้รู้เพื่อให้มันหายนะแต่รู้เพื่อให้เห็นว่าเราบังคับจิตให้ไม่มีมานะอัตตาก็ไม่ได้บังคับจิตไม่ให้มีโทสะไม่ให้มีราคะก็ไม่ได้จิตนี้เป็นของที่ไม่ใช่ตัวเราที่แท้จริงเราบังคับมันไม่ได้เนี่ยภาวนาเพื่อให้เห็นสิ่งเหล่านี้ไม่ได้มุ่งไปที่สุขที่สงบที่ดีอะไรหรอกมุ่งให้เห็นความจริงว่าจิตเนี่ยมันไม่เที่ยงนะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแล้วมันก็บังคับไม่ได้ไม่ใช่ตัวเราดูซ้ำๆไปเรื่อยๆนะดูอย่างนี้ก็ได้นะไปทำเอาไปหมดละครบละที่หลวงพ่อนั่งหลับตาไม่ใช่แสดงปาฏิหาริย์อะไรนะหลวงพ่อเหนื่อยหลวงพ่อเลยนั่งพักนะเนี่ยนั่งหลับตาแล้วนั่งทำสมาธิพักผ่อนนะว่าเหนื่อยก็ต้องพักซูมเลิกได้แล้ว